สวัสดีค่ะวันนี้หมอเล่าเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโควิด -19 กับผู้ป่วยไตค่ะว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราควรจะรู้นะคะข้อแรกเลยก็คือคนไข้ไตค่ะจะมีความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นโควิด -19 มากกว่ากลุ่มประชากรทั่วๆไปนะคะดังนั้นการที่เราควรจะฉีดวัคซีนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ควรจะต้องเทียบกันว่าประโยชน์ในการที่จะได้รับจากการฉีดวัคซีนกับความเสี่ยงที่จะต้องระวังในการฉีดวัคซีนเนี่ยข้อไหนที่มันมากกว่ากันแล้วก็ควรจะตัดสินใจกันเป็นรายบุคคลนะคะว่าสรุปแล้วเราเนี่ยควรจะฉีดหรือเปล่านะคะซึ่งข้อมูลของวัคซีนโควิดค่ะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของวัคซีนโควิดที่เป็นเชื้อตายนะคะอันนี้ก็จะอย่างเช่นวัคซีนซีโนแวคค่ะกลุ่มที่2ก็จะเป็นวัคซีนชนิดเวกเตอร์นะคะอันนี้ก็จะใช้ไวรัสที่ยังไม่ตายนะคะแต่ว่าก็จะไม่สามารถที่จะแบ่งตัวได้แล้วนะคะอันนี้ก็จะอย่างเช่นวัคซีนของ AstraZeneca นะคะ Johnson & Johnson แล้วก็ Sputnik เป็นต้นค่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นวัคซีนชนิด mRNA นะคะอันนี้ก็จะเป็นวัคซีนของ Pfizer ของ Moderna ค่ะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นวัคซีนที่ใช้ส่วนประกอบของโปรตีนนะคะอันนี้ก็อย่างเช่นNovavax นะคะก็จะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยค่ะจะมีอยู่ด้วยกันค่อนข้างจะหลากหลายวัคซีนนะคะแล้วก็พอถึงเวลาจริงๆที่ถ้าเกิดว่าตัวคนไข้นะคะจะได้รับการฉีดเนี่ยอาจจะต้องไปลงรายละเอียดดูอีกทีนึงนะคะว่าวัคซีนที่ท่านจะได้ฉีดเนี่ยค่ะเป็นวัคซีนชนิดไหนนะคะแล้วก็ข้อที่ว่าประโยชน์ในการที่จะได้รับกับความเสี่ยงที่อาจจะได้รับเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ตัวท่านเองมีความเสี่ยงขนาดไหนนะคะจะต้องถามคุณหมอแล้วก็ตัดสินใจกันเป็นรายบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะก็มีข้อมูลที่น่าสนใจที่วันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะบางท่านก็จะกลัวการฉีดวัคซีนใช่ไหมคะพอมีข่าวว่าวัคซีนมีภาวะแทรกซ้อนมีการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ก็จะเริ่มมีความกังวลแล้วแล้วก็ตามการที่มีข้อมูลรายงานมาว่าภาวะแทรกซ้อนมีการเกิดค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อปกติในการที่มีการทำยาหรือมีการทำวัคซีนนะคะจากการวิจัยจากการเก็บข้อมูลนะคะยังไงจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดดูว่าความเสี่ยงของการฉีดวัคซีนโอกาสที่ว่าจะได้รับความรุนแรงจากวัคซีนนะคะก็ยังมีความเห็นว่าวัคซีนยังมีประโยชน์กับผู้ป่วยไตนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้คำว่าณตอนนี้ค่ะการวิจัยต่างๆของวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดยังไม่มีการทำในกลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นโรคไตโดยเฉพาะนะคะดังนั้นเราก็จะอ้างอิงจากกลุ่มของประชากรส่วนใหญ่นะคะว่าข้อมูลมีประโยชน์นะคะก็คือการฉีดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยค่ะอาจจะยังมีโอกาสนะคะที่จะติดเชื้อได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามพอติดเชื้อไปแล้วเนี่ยค่ะก็จะลดอัตราความรุนแรงของการได้รับเชื้อโรคได้นะคะแล้วก็ลดอัตราการตายได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงจากกลุ่มของประชากรกลุ่มใหญ่นะคะนอกจากนี้นะคะในคนที่สมมติว่าเป็นโควิดไปแล้วนะคะแล้วก็ยังจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนหรือเปล่าก็มีรายงานนะคะว่าคนที่เป็นโควิดไปแล้วเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะเป็นโควิดซ้ำอีกนะคะดังนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อติดเชื้อโควิดแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนก็ยังควรที่จะต้องฉีดวัคซีนนะคะก็ขึ้นกับว่าประโยชน์กับความเสี่ยงที่จะต้องไปตัดสินใจกับคุณหมอที่ดูแลท่านเป็นรายบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะจะไม่ใช่ว่าเคยเป็นแล้วก็ใช้เหตุผลว่าเคยเป็นแล้วก็เลยได้รับภูมิคุ้มกันแล้วไม่เป็นแล้วก็เลยไม่ฉีดอันนี้จะไม่ใช่นะคะในกลุ่มของผู้ป่วยไตที่แนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิดนะคะเป็นอย่างยิ่งนะคะก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าได้รับเชื้อจะอ่อนแอมากเป็นพิเศษก็คือได้แก่กลุ่มผู้ป่วยโรคไตที่ได้รับการฟอกเลือดไตหรือฟอกไตทางช่องท้องแล้วหรือว่าผู้ป่วยที่รับการปลูกถ่ายไตค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในกลุ่มผู้ป่วยหมอก็คิดว่ากลุ่มใหญ่เลยนะคะที่เป็นไตเรื้อรังค่ะก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่น้อยกว่าคนทั่วไปอยู่ดีนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านเป็นรายบุคคลไปนะคะว่าสรุปว่าความเสี่ยงเป็นยังไงนะคะประโยชน์ที่ท่านควรจะได้รับเป็นยังไงแล้วก็สรุปว่าวัคซีนวันที่ท่านฉีดนั้นนะคะเป็นวัคซีนแบบไหนข้อดีเป็นยังไงข้อเสี่ยงเป็นยังไงแล้วก็ท่านมีข้อห้าม
ฉีดหรือเปล่ามีความเสี่ยงในการที่จะห้ามฉีดหรือเปล่าแล้วก็ติดตามอาการแพ้หลังจากนั้นอีกนะคะดังนั้นการฉีดวัคซีนค่ะก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยไปแต่ว่าโดยภาพรวมของการตอบคำถามว่าในผู้ป่วยไตเนี่ยค่ะควรจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิดไหมถ้าเกิดว่าท่านมีโอกาสได้รับการฉีดเนี่ยค่ะหมอก็คิดว่าก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ควรจะปรึกษาแล้วก็ถามความเห็นของคุณหมอที่ดูแลท่านค่ะวันนี้หมอก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ